ในส่วนของโฟลว์ชาร์ตเมื่อเริ่มต้นการทำงาน Arduino จะรับค่ามุมเงยจาก Accelerator Sensor มาและสั่งวงจรไดมอเตอร์ให้หมุนจานดาวเทียมให้ไปได้มุมที่กำหนดเตรียมสำหรับหมุนมุมอะซิมุทหลังจากนั้น Arduino จะรับค่ามุมอะซิมุทจาก Compass Module มาแล้วสั่งไดมอเตอร์ให้จานดาวเทียมหมุนไปยังมุมอะซิมุทที่ดาวเทียมตั้งอยู่แล้วจะให้ไดมอเตอร์ให้จานดาวเทียมไปยังมุมเงยที่ดาวเทียมตั้งอยู่ตามมาหลังจากนั้น Arduino จะรับค่าสัญญาณ AD8313แล้วนำมาประมวลว่าเป็นค่าที่มากที่สุดหรือไม่ ถ้าไม่ใช่จะไดมอเตอร์ให้ไปยังมุมที่รับค่าสัญญาณได้แรงที่สุด แต่ถ้าเป็นค่าสัญญาณที่แรงที่สุดแล้วจะแสดงผลค่าสัญญาณผ่าน LCD และจบการทำงาน อ้าวดูทีวีไม่ได้อีกแล้ว สงสัยมุมจะไม่ตรงแม่อยากดูหนังจริงเลยมาปรับกันสักหน่อยครับอ๋ออ้าวดูได้อีกแล้วยากจริงวะแล้วนี่ดูได้อีกแล้วโอ้แหวดูได้เหงื่อหยดเป็นกระมังเลยเนี่ยผมจะวางไว้มุมไหนก็ได้สมมติผมซื้อไปผมวางไว้ผมเสียบปลั๊กดูทีวีได้เลยอย่างนี้นะครับอย่าวางแรงนะครับเดี๋ยวมันพังนี่คืออุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมอัตโนมัตินะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่ามันใช้งานง่ายจริงแล้วง่ายมากเลยครับแค่เสียบปลั๊กเท่านั้นมันก็จะหมุนหาสัญญาณที่แรงที่สุดแล้วเราสามารถดูทีวีได้ครับดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยผมแค่เสียบปลั๊กแบบนี้ปิดรูสก่อนในเมื่อทิศทางของจานดาวเทียมมันหันไปในทิศที่ถูกที่ควรแล้วสัญญาณแรงแล้วจะดูทีวีได้ไม่ว่าเราจะดูบอลดูแมสซิงเกอร์หรือว่าดูตลกหกฉากบริษัทหาไม่จำกัดรายการบันเทิงหลายรูปแบบทุกข่าวก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คสช.ตอนนี้คสช